เริ่มต้นกันที่เรื่องปัญหาสุขภาพของโจไบเดนนะครับผู้นำของสหรัฐอเมริกาซึ่งปัจจุบันนั้นอายุ 81 ปีแล้วนะครับแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงที่เดินสายหาเสียงเพื่อที่จะเป็นประธานาธิบดีสมัยที่2ที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยในช่วงปลายปีนี้พฤศจิกายน 2567 นี่แหละปรากฏว่าล่าสุดนั้นเนี่ยครับโจไบเดนนั้นแสดงอาการผิดปกติอีกแล้วนะครับต้องบอกว่าอีกแล้วเพราะว่าอาการแบบนี้เกิดซ้ำเกิดซากเกิดบ่อยนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับวันเสาร์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยโจไบเดนเนี่ยครับได้ไปงานระดมทุนในนครลอสแอนเจลิสนะครับเพื่อที่จะกล่าวปราศัยกับบรรดาผู้สนับสนุนของพรรคนะฮะนี่ครับแล้วก็ขึ้นไปบนเวทีแล้วปรากฏว่าจังหวะหนึ่งนะครับตัวของโจไบเดนเนี่ยฮะคุณผู้ชมยืนแข็งทื่อแบบนี้นะเขายืนแข็งทื่อยืนนิ่งไปพักหนึ่งนิ่งเลยอ่ะใช่ครับจนกระทั่งเนี่ยบารักโอบามาเนี่ยครับได้ไปประคองตัวโจไบเดนนั้นลงจากเวทีครับเรื่องนี้เนี่ยครับทำเนียบข่าวของสหรัฐนั้นปฏิเสธนะครับที่บอกว่าโจไบเดนมีอาการแข็งทื่อว่าไม่เป็นความจริงเป็นข่าวปลอมเพราะอธิบายว่าโจไบเดนเพียงยืนดื่มด่ำกับเสียงปรบมือของผู้คนไม่กี่วินาทีคือก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เรานำเสนอข่าวเนี่ยนะโจไบเดนนั้นเนี่ยไปยืนคุยกับนักกระโดดร่มในการประชุม G7 ที่อิตาลีทีแล้วนะฮะทำเนียบขาวก็พยายามบอกว่าไม่โจไบเดนนั้นจะไปปรบมือให้เขาแต่นะฮะไปยืนชีโบชีเบอยู่จนจอร์เจียเมโลนีเนี่ยต้องไปสกิดเนี่ยให้กลับมาเข้ารวมกลุ่มทีนึงแล้วนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยครับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่ากลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของผลตรวจร่างกายประจำปีของโจไบเดนที่ได้รับการเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้ว่าไม่มีสิ่งที่น่าวิตกกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของเขาแต่อาการที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกินนะครับจนกระทั่งเนี่ยครับผู้เชี่ยวชาญได้มองว่าอาการแข็งทื่อของโจไบเดนนั้นอาจเป็นสัญญาณของอาการป่วยบางอย่างอย่างเช่นดรเซลานาซาเรียนนะครับศัลยแพทย์พลาสติกในลอสแอนเจลิสบอกว่าอาการยืนตัวแข็งใบหน้าเฉยเมยแขนแกว่งได้น้อยลงและกระพริบตาน้อยลงเป็นผลมาจากความผิดปกติของระบบประสาทส่วนกลางนะครับเหมือนกับโรคพาร์กินสันหากเป็นคนชราปกติทั่วไปคงไม่ต้องออกมาโพสต์แต่บอกว่านี่มันคือผู้บัญชาการสูงสุดนะฮะของประเทศมันเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติมันกระทบต่อชาวสหรัฐอเมริกาทุกคนนี่คือดรนาซาเรียนนั้นเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความบน X เลยนะว่านี่มันผิดปกติจริงๆขณะที่ดรไซอาสนาเดรสดีนนะครับนักประสาทวิทยาผู้วางมาตรฐานสูงสุดในการทดสอบสภาวะสมองเสื่อมบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าการพูดไม่ชัดเนี่ยเป็นหนึ่งในอาการของผู้ป่วยโรคพาร์กินสันซึ่งกระทบต่อระบบฮอร์โมนสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวแต่เขาไม่ได้เจาะจงถึงไบเดนนะครับแต่เขาบอกว่านอกจากผลข้างเคียงของการเคลื่อนไหวร่างกายแล้วเนี่ยโรคพาร์กินสันนั้นอาจนำไปสู่เรื่องของระดับการรับรู้การคิดเรื่องของภาวะซึมเศร้าและก็ความวิตกกังวลโดยในช่วงที่ผ่านมานั้นโจไบเดนมีอาการสับสนในการจำชื่อผู้นำประเทศต่างๆเช่นกุมภาพันธ์นั้นเรียกชื่อผู้นำอียิปต์เป็นชื่อประธานาธิบดีของเม็กซิโกแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยครับยังลืมชื่อกลุ่มฮามาสระหว่างการแถลงข่าวและหลังจากนั้นเนี่ยครับโจไบเดนเรียกเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสเนี่ยเป็นฟรองซัวนะครับซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสที่เสียชีวิตไปแล้วและเขายังจำชื่อของทางด้านเอลมูสโคอดีตนายกรัฐมนตรีเยอรมนีผู้ล่วงลับสลับกับชื่อผู้นำคนก่อนอย่างอังเคลาไมเคิลอีกด้วยนะครับซึ่งดรนาเรสดีนั้นบอกว่าการจำชื่อวันสับสนเป็นอาการน่ากังวลที่ไม่ควรเกิดขึ้นการแก่ชราตามปกติแม้มันเป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้แต่หากมันเกิดขึ้นบ่อยก็เป็นเรื่องที่ควรจะต้องกังวลอีกคนหนึ่งครับดรสจ๊วตฟิชเชอร์เรียกร้องให้โจไบเดนนั้นเข้ารับการทดสอบภาวะความจำเสื่อมและเปิดเผยผลการตรวจต่อสาธารณะโดยเขายอมรับว่าไม่มีใครอยากเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเช่นนี้ให้คนอื่นรับรู้แต่ไบเดนนั้นเนี่ยเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการเลือกตั้งจึงต้องมีความรับผิดชอบต่อประชาชนที่โหวตเขาเข้ามาอยู่ในตำแหน่งครับนอกจากเรื่องของโจไบเดนนะคะไปดูอีกหนึ่งประเด็นนะคะเรื่องของผู้นำของรัสเซียเพราะว่าวันนี้มีกำหนดการเดินทางไปเยือนที่เกาหลีเหนือนะคะตามคำเชิญของผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือก็คือคิมจองอึนวันนี้วลาดิเมียร์ปูตินค่ะจะเดินทางไปที่เกาหลีเหนือซึ่งถือว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบ24 ปีนับตั้งแต่ที่เขาดำรงตำแหน่งขณะที่ยูริอูชาคอฟที่ปรึกษานโยบายต่างประเทศของวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยบอกว่ารัสเซียกับเกาหลีเหนือนั้นอาจจะมีการลงนามข้อตกลงร่วมมือกันในระหว่างการเยือนครั้งนี้ซึ่งก็หมายถึงประเด็นเรื่องของความมั่นคงและก็มีคณะผู้แทนที่จะร่วมเดินทางด้วยก็คืออังเดรเบลูซอฟเซอร์เกย์ลาฟรอฟนะคะแล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสุขภาพการขนส่งหัวหน้าหน่วยงานอวกาศรัสเซียและการรถไฟ
รวมไปถึงอเล็กซานเดอร์โนวัครองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยแล้วก็การเยือนครั้งนี้ค่ะจะเป็นการพูดคุยกันแบบส่วนตัวระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศขณะที่วิกเตอร์ชาวอดีตเจ้าหน้าที่ความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นเรื่องนี้แล้วก็มองว่าการเจอกันของผู้นำทั้งเกาหลีเหนือแล้วก็รัสเซียถือว่าเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่ที่สุดของความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยังมองด้วยว่าณตรงนี้เองสหรัฐอเมริกาก็จะมีการทำงานร่วมกันกับทางยุโรปในการเพิ่มแรงกดดันทางเศรษฐกิจทางการทูตต่อเกาหลีเหนือมันสอดคล้องกันค่ะกับที่ก่อนหน้านี้แมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเคยย้ำว่าที่ผ่านมาเกาหลีเหนือมีการจัดหาขีปนาวุธหลายลูกให้กับทางด้านของรัสเซียแล้วก็มองด้วยว่าทั้งหมดนี้คือการร่วมมือร่วมใจกันระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือแล้วก็กำหนดการของวลาดิเมียร์ปูตินนะคะหลังจากที่ไปเกาหลีเหนือแล้วก็หลังจากนี้ไป 19-20 ก็จะเดินทางไปที่เวียดนามด้วยค่ะครับในขณะที่ทางด้านเจน สโตเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้นั้นก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับที่สำนักการใหญ่ในนาโต้บอกว่านาโต้นั้นกำลังหารือกันเรื่องของการนำอาวุธนิวเคลียร์ออกมาจากคลังเก็บนำไปสแตนด์บายเตรียมพร้อมใช้งานเพื่อส่งสารให้โลกและศัตรูได้เห็นอย่างชัดเจนว่านาโต้นั้นมีการป้องปรามด้านอาวุธนิวเคลียร์อย่างแข็งแกร่งแต่เขาไม่ขอลงรายละเอียดนะครับควรมีหัวรบนิวเคลียร์พร้อมใช้งานมากเท่าไหร่และควรเก็บไว้เท่าไหร่แค่บอกว่าประเด็นเหล่านี้ต้องหารือกันและนั่นคือสิ่งที่กำลังดำเนินอยู่และเรียกร้องให้ยึดความโปร่งใสในรากฐานสำคัญของยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ของนาโต้เยน สโตเทนเบิร์กบอกว่าแน่นอนว่าเป้าหมายของนาโต้คือโลกที่ปลอดอาวุธนิวเคลียร์แต่ตราบใดที่อาวุธนิวเคลียร์ยังคงมีอยู่นาโต้ยังคงต้องเป็นพันธมิตรนิวเคลียร์กันต่อไปเพราะโลกที่รัสเซียจีนและเกาหลีเหนือมีอาวุธนิวเคลียร์แต่นาโต้ไม่มีนั่นคือโลกที่อันตรายยิ่งกว่าสหรัฐและอังกฤษนั้นสนับสนุนอาวุธนิวเคลียร์เพื่อป้องปรามแก่นาโต้ส่วนพันธมิตรยุโรปรับผิดชอบเรื่องการจัดเก็บอาวุธในดินแดนของตนและลงทุนด้านระบบใช้งานจำนวนอาวุธนิวเคลียร์พร้อมใช้ถือเป็นความลับสุดยอดแต่มีการประเมินว่าอังกฤษนั้นน่าจะมีประมาณ40ลูกจากที่ประจำการ225ลูกสหรัฐนั้นมีประมาณ 1,700 ลูกจากที่ประจำการอยู่ทั้งหมด 3,700 ลูกเลขาธิการนาโต้ยังแสดงความวิตกมากเป็นพิเศษเรื่องศักยภาพด้านนิวเคลียร์ที่เพิ่มขึ้นของจีนโดยคาดว่าจำนวนหัวรบของจีนนั้นจะเพิ่มขึ้นเป็น 1,000 ลูกภายในปี 2030 นะครับก็บอกว่าเป็นการเพิ่มขึ้นที่รวดเร็วและนั่นเป็นอนาคตที่ไม่ได้ไกลมากนักและว่าในไม่ช้านาโต้อาจจะเผชิญกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนหน้านี้นั่นก็คือฝ่ายตรงข้ามอย่างรัสเซียกับจีนที่ติดอาวุธนิวเคลียร์ทั้งคู่แต่ขณะเดียวกันนั้นสหรัฐก็กำลังปรับปรุงระเบิดแรงโน้มถ่วงสำหรับหัวรบนิวเคลียร์ที่มีอยู่ในยุโรปนั้นให้ทันสมัยส่วนพันธมิตรยุโรปนั้นเองก็กำลังปรับปรุงเครื่องบินสำหรับภารกิจนิวเคลียร์ของนาโต้เช่นเดียวกันมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ